ทุกคนคะตอนนี้อันอยู่ทางเข้าของน้ำตกนางครวนนะคะ เราขับรถมาใช่ไหมเห็นซุ้มนี้ใช่ไหมเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายเลยนะคะตรงคาเฟ่นะนี่ทุกคนคะเดินลงมาตามทางเลยนะคะจากที่อันถ่ายให้เมื่อกี้น้ำเยอะอยู่นะน้ำตกก็จะเป็นฟีลแบบทางเดินนะคะแล้วน้ำมันก็จะลัดเลาะเป็นแก่งหลายชั้นแล้วก็แบบว่าอยู่รอบตัวเราเลยโอ้ตรงนี้ก็สวยมากทุกคนคือมันอยู่รอบเราเลยอะน้ำตกอะทุกคนถ้าเราลงมานะคะฟีลแบบธรรมชาติอยู่รอบตัวเราเดี๋ยวอันเก็บบรรยากาศให้ดูดีกว่าวิวนี้สวย